ราคาน้ำมันลดลงต่อเนื่องนะคะน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลลงทุกชนิด75 สตางค์ต่อลิตรค่ะยกเว้นกลุ่มพรีเมียมนะคะส่วนน้ำมันชนิดอื่นๆราคาคงเดิมมีผลพรุ่งนี้ตี 5เป็นต้นไปค่ะจบข่าวแล้วนะครับติดตามชมเส้นทางบันเทิงแล้วต่อกันด้วยละครเรื่องทุกอนูฤทัยและละครหลวงกลิ่นจันทร์เป็นรายการต่อไปเลยนะครับพุทธศาสนาสุภาษิตในวันนี้นะคะมัตตัญญูจะสุขังเสติผู้รู้จักประมาทย่อมอยู่เป็นสุขปิดท้ายข่าววันนี้ครับด้วยภาพจากกล้องสังเกตการณ์ของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐครับที่มีการติดตั้งอยู่เหนือปากปล่องภูเขาไฟคีลาเวอาบนเกาะฮาวายของสหรัฐครับเผยเห็นลมหมุนที่ก่อตัวขึ้นใกล้กับลาวาที่กำลังปะทุออกมาก่อนที่ลมหมุนนั้นจะพัดมาชนกับกล้องที่ติดตั้งเอาไว้ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ